รับสมัครคนไทยอาศัย195ประเทศอยากเปลี่ยนอาชีพมาซื้อขายสกุลเงินรายได้ทุกวัน365วันส่งต่ออาชีพให้ลูกทำต่อได้ด้วยเปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้รีบใช้สิทธิ์จำนวนจำกัดผมกำลังจะอายุ45ปีถ้าคุณยังอายุ20อายุ30ลองอ่านดูคลิปนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์จะอายุ45ปีแล้วว่าไปก็แป๊บเดียวเองนะวันก่อนคุยกับเพื่อนว่ายังจำตอนที่ยังวิ่งเล่นกันที่สนามบอลโรงเรียนได้อยู่เลยกระพริบตาแป๊บเดียววัยกลางคนแล้วและรู้อะไรไหมผมพูดกระพริบตาอีกครั้งเราคงแก่และนั่งดูหลานๆวิ่งเล่นแล้วหลังๆมาเริ่มตกผลึกหลายอย่างในชีวิตที่ถ้ารู้ก่อนนี้ในวัย30ก็คงตัดสินใจได้ดีกว่านี้แต่ยังไงก็ช่างเหอะมารู้ตอนนี้ก็ยังดีกว่าสายไปลองอ่านดูครับเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ 1. ช่วง20ปีถึงอายุ30ปีคือวัยแห่งการทดลองและผิดพลาดอย่ากังวลมากเกินไปนักชีวิตเต็มไปด้วยความเป็นไปได้อยากให้โฟกัสเรื่องการมีคนรอบตัวที่เก่งๆมีเมนทอร์ที่ดีไม่ใช่แค่ดังหรือมีชื่อเสียงนะที่สามารถชี้แนวทางการพัฒนาทักษะที่เราสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าไปโฟกัสเรื่องเงินมากแค่ให้มันเพียงพอต่อการใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบเหลือบ้างเก็บออมฝึกนิสัยเรื่องเงินที่ดีไปด้วยและถ้าให้ดีวางแผนลงทุนและเกษียณไปด้วยเลยบอกเลยเริ่มเร็วยิ่งดี 2. อายุ30ร่างกายจะเริ่มไม่ให้อภัยคุณแล้วนะจากตอนที่20โต้รุ่งแล้วมาทำงานยังไหวแต่พอเริ่ม30แล้วทีนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะนอนคืนละ2ชั่วโมงแล้วไปทำงานต่อคือเหมือนซอมบี้แน่นอนอย่าไปหาทำในหัวเราจะรู้สึกว่าตัวเองอายุน้อยกว่าความเป็นจริงเสมอเอาจริงๆตอนนี้ในหัวอายุยัง20แต่ลองโต้รุ่งดูชีวิตนี่แทบหาไม่ได้เลยทีเดียวอีกเรื่องคือลงทุนเรื่องสุขภาพตั้งแต่วันนี้สร้างนิสัยการออกกำลังกายการกินที่ดีมันเป็นปันผลที่จะมาตอบแทนคุณเมื่อแก่ตัวครับสุขภาพอย่ารอให้เสียเพราะมันซ่อมยากมากหรืออาจจะไม่ได้เลย 3. คนที่ไม่เคารพหรือไม่ได้เห็นความสำคัญของคุณปล่อยเขาไปเถอะเอาจริงๆนะเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดที่จะมาทำให้ทุกคนรักคุณได้และนั่นก็ไม่ควรเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณด้วยเราเป็นคนน่ารักกับคนอื่นได้เคารพคนอื่นได้และนั่นควรเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพียงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นหลายคนมักมีปัญหากับการตั้งขอบเขตหรือ boundaries เพราะไม่อยากทำให้คนอื่นเสียใจหรือหวังว่าจะเปลี่ยนให้คนคนนั้นทำดีต่อเราดีขึ้นแต่ความพยายามแบบนี้มักไม่ได้ผลแถมทำให้สถานการณ์แย่ลงอีกความเห็นแก่ตัวกับการเห็นแก่ตัวเองเป็นคนละเรื่องกันในวัย20เรามักยึดติดกับผู้คนเพราะโลกยังใหม่โอกาสยังเปิดกว้างและประสบการณ์อย่างน้อยจึงเกาะสิ่งที่เจอไว้แน่นแม้คนเหล่านั้นจะไม่ได้คู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นก็ตามแต่พอเข้าสู่วัย30เราเริ่มเข้าใจว่าความสัมพันธ์ดีๆหาไม่ง่ายแต่ก็มีคนใหม่ให้พบอีกมากมายและไม่มีเหตุผลที่จะเสียเวลาอยู่กับใครที่ไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตบนเส้นทางชีวิตของเราเองรับสมัครคนไทยอาศัย195ประเทศอยากเปลี่ยนอาชีพมาซื้อขายสกุลเงินรายได้ทุกวัน365วันส่งต่ออาชีพให้ลูกทำต่อได้ด้วยเปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้รีบใช้สิทธิ์จำนวนจำกัดข้อ 4 การแต่งงานหรือมีลูกไม่ได้ทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ลดลงแต่ยิ่งจะทำให้ปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้วแย่ลงไปอีกคำแนะนำนี้ได้ยินมาจากมาร์คแมนสันแล้วรู้สึกว่ามันจริงมากเพราะส่วนตัวเห็นหลายคนมากที่เจอปัญหาในความสัมพันธ์แล้วแทนที่จะพยายามแก้ไขปัญหากันให้จบก่อนดันไปตัดสินใจแต่งงานเพราะหวังว่าการร่วมหัวจมท้ายจดทะเบียนแต่งงานจะช่วยแก้ปัญหาได้เรารู้ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นหรอกแต่งงานแล้วปัญหาไม่หายก็หวังต่อว่าการมีลูกจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นบ่อยครั้งมันไม่ใช่แบบนั้นนะสิยิ่งทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีกเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหากับคู่รักอย่าไปดับเบิลดาวน์หรือขุดหลุมให้ลึกลงไปอีกแต่ตั้งสติแก้ปัญหากันก่อนถ้าแก้ไม่ได้แยกกันคือทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายข้อ 5 เพื่อนคุณจะน้อยลงนั่นไม่ใช่เรื่องแย่แต่เป็นเรื่องปกติที่จริงเกี่ยวเนื่องจากข้อที่ 3เพราะเมื่อชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าเพื่อนเก่าๆหลายคนอาจจะไม่ได้พร้อมจะขยับไปพร้อมกันด้วยอีกอย่างคือเราเลือกคนที่คบคนในชีวิตมากขึ้นเพราะเริ่มตระหนักแล้วว่าชีวิตเรามันสั้นเลือกใช้เวลากับคนที่เห็นคุณค่าของเราจริงๆดีกว่าข้อ 6 คุณมีทุกอย่างไม่ได้เลือกสักอย่างแต่อย่าหวังจะสำเร็จในเวลาอันสั้นในวัย20เรามักเต็มไปด้วยความฝันและคิดว่ามีเวลาทั้งชีวิตให้ลองทุกอย่างจากผมที่คิดว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ไปตลอดชีวิตก็ลองทำอะไรอีกหลายอย่างก่อนจะมาลงตัวที่ซึ่งต่อไปก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นไปตลอดไหม Life is a box of chocolate บางทีทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้ปัญหาคือคนมักจะหวังผลลัพธ์ที่เร็วเกินไป
บิล เกตส์เคยบอกว่า most people overestimate what they can do in one year and underestimate what they can do in 10 years หรือคนส่วนใหญ่มักประเมินสิ่งที่ตัวเองทำได้ใน1 ปีสูงเกินจริงแต่กลับประเมินสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ใน10 ปีข้างหน้าต่ำเกินไปโฟกัสคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ช่วง 20-30 ช่วงนี้ลองเลยล้มแล้วลุกให้ไวแต่พอเริ่ม 30 บวกลองเลือกเป้าหมายหลักแค่1 หรือ 2 อย่างแล้วทุ่มให้สุดเพราะในชีวิตจริงเราทำได้ไม่ทุกอย่างและการจะสร้างสิ่งพิเศษต้องแลกมากับการเสียสละบางอย่างเสมอคนส่วนใหญ่มักเลือกอาชีพตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นทั้งที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักตัวเองดีพอจึงไม่แปลกที่บางครั้งจะเลือกผิดต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรและรักอะไรจริงๆวางเสียงคนอื่นไว้ข้างหลังแล้วมองหาจุดแข็งและสิ่งที่เราทำได้ดีถ้าเป็นสิ่งที่ชอบด้วยก็ยิ่งดีแต่เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองทำได้และมีคนจ่ายเงินเพื่อทักษะเหล่านั้นก่อนจากนั้นสร้างชีวิตที่หมุนรอบสิ่งเหล่านั้นเราจะล้มหลายครั้งเริ่มใหม่หลายครั้งและนั่นคือชีวิตรับสมัครคนไทยอาศัย195ประเทศอยากเปลี่ยนอาชีพมาซื้อขายสกุลเงินรายได้ทุกวัน365วันส่งต่ออาชีพให้ลูกทำต่อได้ด้วยเปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้รีบใช้สิทธิ์จำนวนจำกัดข้อ7ความสำเร็จจะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุเป็นเรื่องปกติช่างมันเถอะอย่าไปยึดติดกับคำนี้มากนะตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาคำนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดและเราอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าเราต้องการอะไรในช่วงเวลานั้นเรามีความฝันมีเป้าหมายลงมือทำไปสักพักอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะก็เปลี่ยนรับผมเคยฝันว่าความสำเร็จของการเป็นนักเขียนคือการเป็น J.K. Rowling หรืออดัม แกรนท์ที่มีชื่อเสียงไปที่ไหนก็มีแฟนๆมาหอมล้อมขอลายเซ็นพอทำมาเกิน10 ปีผมกลับมองคำว่าความสำเร็จต่างออกไปมันคือการได้นั่งอยู่กับความคิดของตัวเองเรียบเรียงสิ่งที่ฟุ้งๆในหัวออกมาเป็นคลิปวิดีโอสร้างผลงานที่มีคุณภาพเพื่อให้คนอ่านได้ประโยชน์จากงานเขียนตรงนั้นจริงๆล่าสุดที่ไปรวมพลนักเทรด Binary มีน้องคนหนึ่งมาบอกว่าหนูดูคลิปช่อง YouTube พี่เฉินเทรดเพื่อเมียพี่ไป20 รอบหนูชอบมันมากมันช่วยให้หนูผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยคำถามในชีวิตเลยนี่แหละครับความสำเร็จสำหรับผมตอนนี้ข้อ8ฝันไหนบ้างที่ต้องปล่อยให้ตายไปอันนี้ก็สำคัญครับเมื่อผ่านเข้าสู่วัย30เราจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ในเส้นทางชีวิตแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องตัดสินใจปล่อยความฝันบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้หรือยังเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ทิ้งไปอย่าปล่อยให้ความฝันกลายเป็นคุกในจินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อกักขังตัวเองถ้าเป็นไปไม่ได้ต้องยอมปล่อยถ้ามันไม่ใช่ต้องยอมปล่อยและบ่อยครั้งการปล่อยมือจากสิ่งเหล่านี้จะช่วยปลดน้ำหนักที่เราแบกเอาไว้บนบ่าให้เบาลงด้วยครับเป้าหมายบางอย่างแม้เราจะพยายามมากแค่ไหนหรือกัดฟันมาเป็น10 ปีถ้ามันไม่ใช่หรือไม่ได้ต้องมองตามความเป็นจริงครับผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่พยายามจะประสบความสำเร็จแต่คนที่สำเร็จต้องมีความพยายามอย่างหนักทุกคนแต่เราพยายามกับเป้าหมายใหม่ได้ปกติจะตั้งเวลาให้ตัวเองเช่น3 ปี5 ปีแล้วดูว่าเป็นไปได้แค่ไหนถ้าไม่ได้ควรเลิก9บางเรื่องคุณอาจจะไม่ผิดแต่คุณต้องรับผิดชอบกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณอยู่ดีเรื่องนี้อาจจะยากที่จะยอมรับหน่อยตอนแรกแต่เมื่อรับความจริงข้อนี้ได้ความคิดคุณจะโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยเพราะชีวิตแม่งไม่แฟร์ครับคำว่ายุติธรรมเอาจริงๆเหมือนยูนิคอร์นนิดหน่อยนะเหมือนจะมีอยู่จริงแต่จับต้องได้ยากสุดๆบางเรื่องในชีวิตอาจจะไม่ใช่ความผิดคุณนะเช่นวันนี้หัวหน้าอารมณ์เสียแล้วมาเหวี่ยงใส่คุณที่ทำงานความผิดคุณไหมก็ไม่แต่การตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นคือความรับผิดชอบของคุณคุณจะเหวี่ยงกลับก็ได้จะด่าก็ได้จะไปนินทาลับหลังก็ได้หรือจะพยายามเข้าใจมองหาเหตุผลจะทำอะไรก็ได้หมดนี่แหละคือความรับผิดชอบของคุณและคุณแค่ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ด้วยชีวิตเป็นแบบนี้เรากำหนดเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ได้และเชื่อเถอะชิดแม่งแฮปเป้นเว้ยแต่เรากำหนดได้ว่าจะตอบสนองต่อเรื่องเหล่านั้นยังไงข้อ10ความเคารพและความรักจากคนอื่นซื้อไม่ได้ด้วยเงินหรือสิ่งของรับสมัครคนไทยอาศัย195ประเทศอยากเปลี่ยนอาชีพมาซื้อขายสกุลเงินรายได้ทุกวัน365วันส่งต่ออาชีพให้ลูกทำต่อได้ด้วยเปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้รีบใช้สิทธิ์จำนวนจำกัดการใช้เงินซื้อของหรูหราอาจจะเป็นทางที่เร็วที่สุดที่ทำให้คนอื่นสนใจคุณเพราะมันมองเห็นได้ในที่สาธารณะแค่ใส่อวดขับโชว์แค่นี้ก็เจ๋งแล้ววันนี้คนอาจจะสนใจแต่พรุ่งนี้ล่ะมะรืนเดือนหน้าแล้วใครที่สนใจคนแปลกหน้าทั้งสิ้นแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเราที่รักและแคร์เราจริงๆพวกเขาใช้พวกนี้เพื่อวัดคุณค่าของเราไหมภรรยาของผมจะรักผมมากขึ้นไหมถ้าผมขับรถคันใหม่ป้ายแดงเข้ามาในบ้านแต่ไม่ได้เป็นสามีที่ดีไม่ได้เป็นพ่อที่ดีไม่ได้เคารพรักและดูแลช่วยเหลือเขาไม่หรอกเหมือนที่ผมรักและเคารพเตียกับแม่ไม่ใช่เพราะพวกเขาใช้ชีวิตหรูหราหรือใช้ของแพงแบรนด์เนมแต่รักและเคารพเขาเพราะทั้งคู่เป็นพ่อแม่ที่มั่นคงรักลูกอย่างสม่ำเสมอตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆเป็นคนดีในสังคม